ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีสวัสดีครับวันนี้จะพามากินส้มตำนะครับส้มตำอีกแล้วหลังเลิกงานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีตำสั่วปลาหมึกอีกแล้วมากินเลยหิวข้าวคักมันก็เลิกงานมาเสียงก่อนขอบคุณก่อนแซบท่านได้กินเยอะมาเลยพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันผักโอ้ยเผ็ดอยู่เด้นี่บ้านสิบ่เผ็ดแซ่บกินยังก็แซ่บพี่น้องกินเขาวไปเนาะมันยังกินยังครับมื้อนี้อุ้ย2มื้อนี้อากาศร้อนคักเลยอ่ะร้อนฝนก็บ่ตกเนาะเป็นพึ่งอย่างฮะแซ่บใส่บินละสารวัตรน้อยตุ๊บไม่สาวไปใส่ครับ
ปลาหมึกใส่นี่ใส่นี่หอมเนี่ยหอมทุกในกล่อง อืมมากันอย่างนั้น แบบเวลากินบ่ลูกกินบ่ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งกินทั้งไห้บอเป็นสวงเลยทำมักตัดไปปลาหมึกเฮ้ยเผ็ด แก้เผ็ดไปเอาเด้อพี่น้องมาเพชรไปกินน้ำก่อนกินอีกครับไปแล้วครับฝากกดติดตามด้วยเด้อครับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถึงไทยถึงลาวบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ